ไม่เป็นไรเล่นต่อเลย300แล้วนะคุณพ่ออีก300อ่ะเอ้ย2อีก200เหรอกูจะเอารวดเดียวเลย39เองอ่ะเอาไหมอีก200เฮ้ยวัดเท่าไหร่แล้ววะไม่รู้22อ่ะพอเถอะไอ้เหี้ย